衛生面のため調理する前にしっかり手を洗いましょう。เพื่อสุขภาพอนามัยควรล้างมือก่อนปรุงอาหารนะคะみなさんこんにちは。メインジャパンです。今日はカリフォルニアロールを紹介したいと思います。ご自宅で簡単にカリフォルニアロールを作れると思いますので、一緒に見てみましょう。สวัสดีค่ะทุกคน。メインジャパンเองนะคะ。วันนี้จะมาแนะนำเมนูแคลิฟอร์เนียโรลค่ะ。แคลิฟอร์เนียโรลเป็นเมนูง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้าน。มาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ。米酢、ステビア、塩を混ぜます。ステビアはご飯の熱で馴染むので、完全に溶けなくても大丈夫です。ผสมน้ำส้มสายชูข้าวย่าหวานเกลือย่าหวานไม่ต้องทำให้ละลายหมดก็ได้เพราะว่าความร้อนของข้าวสุกสามารถช่วยให้ซึมซับละลายได้ดีค่ะ。炊きたてご飯をボウルに移して、混ぜた調味料をかけて、しゃもじで優しくほぐして切るように混ぜます。ตักข้าวที่หุงสุกใส่ชามแล้วเทเครื่องปรุงที่ผสมไว้ลงไปใช้ทัพพีกวาดคนข้าวเบาๆนะคะあら熱が取れたら濡れ布巾をかぶせておいた方が乾燥を防げますพอข้าวหายร้อนแล้วให้ใช้ผ้าขาวบางคลุมเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวแห้งค่ะラップを敷いて酢飯を均等に伸ばせてから板のりを乗せた方がやりやすいんです私は逆にしたのでやりにくかったですเอากระดาษแรปใส่วางบนแผ่นซูชิม้วนใส่ข้าวที่ผสมน้ำส้มสายชูข้าวเกลี่ยให้ทั่วแล้ววางแผ่นสาหร่ายนะคะแม่หญิงวางสลับกันเลยทำยากค่ะเพื่อนๆเลือกวิธีทำถนัดมือได้เลยค่ะอะโวคาโดทาเตนิคิริมัสหั่นอะโวคาโดด้านแนวตั้งนะคะスプーンで切ったアボカドを取り出します。ใช้ช้อนตักคว้านอะโวคาโดที่ตัดเอาออกมาจากตัวเปลือกนะคะ。酢飯を均等に伸ばしてから全体的にごまを振りかけます。เอาข้าวใส่บนแผ่นสาหร่ายเกลี่ยให้ความหนาเท่ากันแล้วโรยงาขาวให้ทั่วค่ะสุชิเมชิをひっくり返してアボカド、カニカマ、マヨネーズを乗せてから巻きつくこと持ち上げ巻き上げます。形を整えます。กลับด้านเอาด้านข้าวผสมน้ำส้มสายชูข้าวไว้ด้านล่างวางอะโวคาโดปูอัดทามายองเนสบนแผ่นสาหร่ายแล้วม้วนแผ่นซูชิปั้นให้เข้ารูปค่ะ。強く押さえつけるとすめしが濡れてベチャッとした食感になってしまいますので注意しましょう。อย่ากดม้วนแรงไปนะคะเพราะจะทำให้ข้าวผสมน้ำส้มสายชูแฉะรสชาติไม่อร่อยค่ะ。食べやすい大きさを切ります。ตัดให้มีขนาดทานง่ายๆนะคะ。包丁の先端に少し蜜をつけたら切りやすくなります。เอามีดชุบน้ำก่อนจะช่วยให้ตัดได้ง่ายนะคะไซโกมาเดโกชิโชอิตะดากิอาริงาโตะกะไซมาชิตะเซฮิชานูรุโทโรคุโตอินเนโอโอนิไงชิมัสขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมช่องแม่หญิงญี่ปุ่นจนจบถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆเป็นครอบครัวเดียวกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หญิงด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ次の動画をお楽しみに。
カリフォルニアロールの上に貝割れ大根を乗せて醤油をつけて完成です。お召し上がりください。เอาไข่วาเรท็อปปิ้งบนแคลิฟอร์เนียโรลราดด้วยโชยุเชิญรับประทานได้แล้วค่ะซูเมชิโน2345565の配合表は動画の下に書いておきますのでご覧になってください。แม่หญิงเขียนอัตราส่วนผสมข้าวหมักน้ำส้มสายชูสำหรับทำซูชิไว้ด้านล่างเพิ่มเติมในกรณีหุง2 3 4 5 6ถ้วยสามารถดูได้นะคะお好みの甘さを調整してくださいねปรับเพิ่มลดความหวานตามชอบได้เลยนะคะで欲しいレシピがあったらぜひコメントしてくださいね。ありがとうございました。ถ้าอยากให้แม่หญิงทำเมนูอะไรเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ。ขอบคุณมากค่ะ。